ลังจากที่นายเดวิดคาเมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษบอกว่ายูเครนมีสิทธิ์ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่อังกฤษจัดส่งไปให้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียได้นั้นทำให้กระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเรียกพบเอกอัครราชทูตนายเจลเคซีแห่งอังกฤษเพื่อทำการประท้วงจากปมดังกล่าวทางกระทรวงก็ได้ออกแถลงการระบุว่าเคซีได้รับคำเตือนหากยูเครนใช้อาวุธของอังกฤษทำการโจมตีเข้าไปในดินแดนรัสเซียการตอบสนองของรัสเซียจะเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นการกำหนดเป้าหมายไปยังสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารของอังกฤษทั้งในดินแดนของยูเครนและในต่างประเทศกระทรวงระบุต่อว่าคำกล่าวของคาเมรอนถือเป็นการยอมรับโดยพฤตินัยว่าประเทศอังกฤษเป็นภาคีแห่งความขัดแย้งและรัสเซียก็เข้าใจว่าความเห็นนี้ของคาเมรอนเป็นหลักฐานของการยกระดับความรุนแรงและการยืนยันถึงการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นของอังกฤษในการปฏิบัติการทางทหารที่ฝั่งยูเครนโดยเคซีถูกเรียกร้องให้สำนึกถึงผลที่จะตามมาจากความหายนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะการกระทำที่ไม่เป็นมิตรของอังกฤษและยังย้อนแย้งกับคำมั่นสัญญาเดิมที่ว่าอาวุธพิสัยไกลที่พวกเขามอบแก่ยูเครนจะต้องไม่ถูกนำมาใช้โจมตีในดินแดนรัสเซียทั้งนี้ในช่วงที่คาเมรอนเยือนยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคาเมรอนกล่าวว่ายูเครนมีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธอังกฤษจัดหาให้เพื่อโจมตีเป้าหมายในรัสเซียและก็ขึ้นอยู่กับยูเครนแล้วว่าจะใช้หรือไม่โดยยูเครนนั้นถือว่ามีสิทธิ์เช่นเดียวกับที่รัสเซียโจมตีในยูเครนอย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้สหรัฐและพันธมิตรได้รับรองการส่งมอบอาวุธระยะไกลไปยังยูเครนและระบุว่าอาวุธเหล่านี้สามารถใช้ได้เฉพาะในดินแดนยูเครนที่อ้างว่าเป็นของตนเองเท่านั้นซึ่งได้แก่ไครเมียสาธารณรัฐประชาชนโดเนตส์และดูฮานและภูมิภาคเคอร์ซอนและซาโปริเซียโดยนอกจากเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรแล้วรัฐบาลมอสโกยังได้เชิญนายปีแอร์เลวีเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสให้เข้าพบเช่นเดียวกันต่อความเห็นของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสซึ่งมาครงเสนอแนวคิดต่อสาธารณะเกี่ยวกับการส่งทหารยุโรปเข้าสู้รบกับรัสเซียในยูเครนขณะเดียวกันสหรัฐและชาติสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ EU ส่วนใหญ่เตรียมบอยคอตพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียอีกสมัยของวลาดิเมียร์ปูตินอย่างไรก็ตามฝรั่งเศสและรัฐ EU อื่นๆบางประเทศคาดว่าจะส่งผู้แทนเข้าร่วมด้วยแม้จะมีเสียงวิงวอนมาจากยูเครนปฏิกิริยาทางการทูตที่แตกต่างกันออกไปของบรรดามหาอำนาจตะวันตกเน้นย้ำถึงความเห็นที่แตกต่างในแนวทางรับมือกับผู้นำรัสเซียนานกว่า2ปีหลังจากปูตินส่งทหารรัสเซียรุกรานยูเครนเต็มรูปแบบแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าเราจะไม่ส่งตัวแทนในพิธีสาบานตนของเขาแต่ยังไงเขาก็คือประธานาธิบดีแห่งรัสเซียและเขาก็จะยังคงอยู่ในฐานะดังกล่าวสหราชอาณาจักรและแคนาดาก็ได้เปิดเผยว่าจะไม่ส่งผู้แทนเข้าร่วมพิธีเช่นกันซึ่งเกิดขึ้นเพียง1 วันหลังจากที่รัสเซียแถลงในวันจันทร์ว่าจะทำการซ้อมรบอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีต่อกลับบรรดาผู้นำชาติตะวันตกที่พูดจาข่มขู่อยู่เรื่อยส่วนถ้อยแถลงของกระทรวงการต่างประเทศยูเครนระบุว่าพิธีสาบานตนในวันอังคารเป็นการหาทางสร้างภาพลวงตาทางกฎหมายสำหรับการอยู่ในอำนาจเกือบชั่วชีวิตของบุคคลหนึ่งกลายเป็นรัฐผู้รุกรานและเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นระบอบเผด็จการยูเครนไม่ยอมรับวลาดิเมียร์ปูตินในฐานะประธานาธิบดีก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีมาครงกล่าวระหว่างแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเมื่อวันจันทร์ระบุว่าเราไม่ได้ทำสงครามกับรัสเซียหรือประชาชนชาวรัสเซียและเราไม่ปรารถนาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองใดๆในมอสโกประเทศต่างๆในแถบบอลติกที่ไม่เหลือผู้แทนทูตประจำการอยู่ในมอสโกอีกแล้วต่างปฏิเสธโดยสิ้นเชิงในการเข้าร่วมพิธีสาบานตนของปูตินโดยเชื่อว่าการโดดเดี่ยวรัสเซียโดยเฉพาะผู้นำอาชญากรนั้นต้องเดินหน้าต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ